สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลที่เอาจริงๆนะครับมันอาจจะพลิกมุมมองชีวิตของเราไปแบบหน้ามือไปหลังมือเลยเรากำลังจะมาพูดถึงเรื่องที่ดูเหมือนจะลึกซึ้งมากๆแต่เชื่อไหมครับว่ามันเป็นอะไรที่ใกล้ตัวเราที่สุดนั่นก็คือการไขปริศนาสภาวะจิตและการเกิดดับในชีวิตประจำวันที่ส่งผลต่อภพภูมิในอนาคตครับบางคนอาจจะคิดว่าโหยเรื่องพวกนี้มันไกลตัวหรือจับต้องยากแต่เดี๋ยวเราค่อยๆย่อยและทำความเข้าใจไปด้วยกันครับรับรองว่าจะเห็นภาพชัดเจนแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเอาละเรามาลุยกันเลยครับเริ่มจากคำถามหนึ่งที่สั้นๆแต่ทรงพลังมากชาติหน้าเริ่มต้นเมื่อไหร่คือพวกเราส่วนใหญ่มักจะทึกทักกันไปเองใช่ไหมครับว่าการเกิดใหม่หรือภพภูมิหน้าเนี่ยมันต้องรอให้ร่างกายเนื้อนี้หยุดทำงานหรือพูดง่ายๆคือรอให้เราตายไปก่อนถึงจะเริ่มใหม่เราก็เลยมักจะรอคอยไม่ก็หวาดกลัวไอ้สิ่งที่เรียกว่าโลกหน้ากันแต่บทวิเคราะห์ที่เราจะมาคุยกันวันนี้มันชี้ให้เห็นความจริงที่แทบจะพลิกความเชื่อเดิมๆของเราไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับคือแบบนี้ครับ ถ้ายึดตามหลักการวิเคราะห์สภาวะจิตจริงๆแล้วเนี่ยนิยามของการเกิดใหม่มันไม่ใช่อีเวนท์ที่ต้องรอให้เกิดขึ้นหลังความตายเลยนะครับ แต่มันคือทุกๆความคิดและทุกๆอารมณ์ที่กำลังเกิดขึ้นณวินาทีนี้ตอนนี้เลยครับ นี่คือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งใหญ่เลยนะ เพราะข้อมูลระบุชัดเจนเลยครับว่า พวกเรากำลังเกิดและตายอยู่ตลอดเวลา โดยที่ทุกความคิดที่แวบขึ้นมาในหัวของเรา มันทำหน้าที่เหมือนการเกิดใหม่หนึ่งครั้งในทันทีเลยครับมาดูส่วนแรกกันครับเกิดตายในทุกขณะจิตลองมาดูนะครับว่าเรื่องนี้มันประกอบร่างกันยังไงอยากให้ลองปรับจังหวะความคิดตามผมให้เร็วขึ้นอีกนิดนึงนะครับเพราะกระบวนการพวกนี้มันเกิดขึ้นในตัวเราแบบชั่วพริบตาเดียวจริงๆมุมมองนี้ไม่ได้มองชีวิตเป็นก้อนแข็งๆทื่อๆนะครับแต่มองว่าชีวิตคือกระแสของการเกิดดับที่ไหลเวียนอยู่ตลอดเวลาลองดูไทม์ไลน์นี้นะครับเริ่มจากสเต็ปที่1เราได้ยินเสียง2สมองรับรู้3เราเริ่มตีความแล้วว่ามันคืออะไร4เกิดความรู้สึกชอบหรือไม่ชอบและ5อารมณ์ถูกปรุงแต่งขึ้นมาจนเสร็จสมบูรณ์ทั้ง5ขั้นตอนนี้เกิดเร็วมากครับเร็วแบบเราแทบไม่ทันรู้ตัวเลยด้วยซ้ำสมองกับจิตใจมันประมวลผลสร้างอารมณ์ใหม่ขึ้นมาก่อนที่เราจะทันได้หยุดคิดเสียอีกครับและตรงนี้แหละที่เป็นจุดกำเนิดอนาคตของเราเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกลองนึกภาพตามนี้นะครับชีวิตคือกระแสของการเกิดดับเหมือนเปลวเทียนเวลาเรามองเปลวไฟบนเล่มเทียนเราอาจจะคิดว่ามันคือไฟดวงเดิมดวงเดียวใช่ไหมครับที่ลุกไหม้ตั้งแต่ต้นจนจบแต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่เลยครับมันคือไฟดวงใหม่ที่กำลังเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับต่อเนื่องกันไปรวดเร็วมากๆจนตาเรามองเห็นเป็นภาพต่อเนื่องจิตของเราก็ทำงานเหมือนเปลวเทียนนี้เป๊ะเลยครับอารมณ์เก่าดับไปอารมณ์ใหม่เกิดมาแทนที่อยู่ทุกเสี้ยววินาทีจริงๆทีนี้ขยับมาดูส่วนที่2กันครับภพภูมิสร้างจากอารมณ์และจุดที่น่าสนใจมากๆของข้อมูลตรงนี้ก็คือพอเราเข้าใจแล้วว่าจิตมันเกิดดับเร็วแค่ไหนเราสามารถเอาแนวคิดโบราณเรื่องภพภูมิที่ดูจับต้องยากมาเชื่อมโยงกับจิตวิทยาและอารมณ์ในชีวิตประจำวันของเราได้แบบเป็นรูปธรรมสุดๆไปเลยครับคือสิ่งที่เราเป็นอยู่ตอนนี้มันไม่ใช่โชคชะตานะครับแต่เกิดจากจิตที่ปรุงแต่งอารมณ์ซ้ำๆของเราเองนี่แหละลองนึกดูนะครับความโลภอยากได้ไม่รู้จักพอก็ทำให้ใจเราตกไปอยู่ในสภาวะของเปรตความโกรธจัดๆปรี๊ดแตกก็พาเราดิ่งลงนรกที่เร่าร้อนทันทีความหลงมัวเมาไม่รู้ผิดรู้ถูกก็คือสภาวะของสัตว์เดรัจฉานในทางกลับกันถ้าเรามีความเมตตามันก็ยกระดับจิตใจเราขึ้นเป็นเทวดาได้เลยลองนึกภาพตอนเราขับรถแล้วมีคนมาปาดหน้าสิครับทันทีที่เราโกรธปรี๊ดในเสี้ยววินาทีนั้นใจเราแคบลงร้อนรุ่มเราไม่ได้อยู่บนถนนเส้นเดิมแล้วนะครับแต่จิตได้พาเราไปเกิดในภพภูมิของความโกรธเรียบร้อยแล้วในขณะนั้นเลยครับเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆในชีวิตประจำวันเลยครับสมมุติว่าฝนตกหนักคนหนึ่งยืนมองฝนแล้วบ่นว่าโหซวยจริงๆโลกของเขามืดมนลงทันทีครับเต็มไปด้วยความหงุดหงิดแต่อีกคนหนึ่งเจอฝนตกเหมือนกันเป๊ะแต่กลับรู้สึกว่าดีจังต้นไม้จะได้โตโลกของเขากลับสว่างไสวและเบาสบายโลกภายนอกของ2คนนี้คือสายฝนที่ตกลงมาเหมือนกันเป๊ะนะครับแต่โลกภายในหรือภพภูมิในใจของพวกเขาต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับนี่แหละครับคือเครื่องพิสูจน์ที่ว่าจิตของเรานี่แหละกำลังสร้างโลกของตัวเองในทุกๆขณะจริงๆเข้าสู่ส่วนที่3ครับเปลี่ยนโลกด้วยการเปลี่ยนผู้รู้และข้อมูลตรงนี้ก็อธิบายให้เห็นภาพชัดเจนมากครับว่าเราจะจัดการกับความผันผวนทางอารมณ์พวกนี้ยังไงนี่คือความลับที่เป็นทางออกขั้นสุดยอดเลยนะครับคือพวกเราส่วนใหญ่มักจะสูญเสียพลังงานไปกับการพยายามวิ่งแก้ปัญหาภายนอกเปลี่ยนคนนั้นคนนี้ซึ่งเอาจริงๆมันยากและควบคุมไม่ได้เลยครับแต่บทวิเคราะห์นี้ชี้ว่าเราต้องเปลี่ยนที่ตัวผู้รู้หรือผู้สังเกตการณ์ในตัวเราต่างหากปราศจากสติจิตก็เหมือนรถที่ไม่มีคนขับครับพอเราไม่มีความรู้สึกตัวเวลามีอารมณ์มากระทบ
จิตก็จะหักพวงมาลัยพุ่งปรี๊ดไปตามกิเลสโดยอัตโนมัติเหมือนรถที่พุ่งไปตามยถากรรมเลยครับควบคุมไม่ได้และพร้อมจะเกิดอุบัติเหตุทางอารมณ์ได้ตลอดเวลาลองเปรียบเทียบง่ายๆครับระหว่างการปล่อยตัวไปตามความเคยชินกับการมีสติคอยสังเกตถ้าเราอยู่ในสภาวะที่ไม่รู้ตัวเลยเราก็จะพุ่งเข้าไปยึดติดกับความโกรธทันทีผลก็คือเป็นทุกข์ครับจิตจะตกลงไปอยู่ในภพภูมิที่ต่ำลงแต่ในทางกลับกันถ้าเรามีสติเราจะเริ่มเห็นว่าความกลัวหรือความโกรธเนี่ยมันก็แค่แขกที่แวะมาเยี่ยมชั่วคราวเท่านั้นเองเป็นแค่สภาวะที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปพอเราเห็นแบบนี้ความยึดติดมันจะอ่อนแรงลงทันทีครับแล้วภพภูมิของจิตก็จะถูกยกระดับสูงขึ้นการมีสติเฝ้ามองอารมณ์ในฐานะผู้สังเกตการณ์นี่แหละครับคือกุญแจสำคัญที่ปลดแอกเราจากการเป็นทาสของความรู้สึกได้แบบอยู่หมัดเลยมาถึงส่วนที่ 4 แล้วครับวิธีฝึกในชีวิตประจำวันฟังมาถึงตรงนี้หลายท่านคุณอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าจะเอาไปใช้จริงยังไงดีคือการเริ่มต้นเนี่ยไม่ต้องใช้ทฤษฎีอะไรซับซ้อนเลยครับแค่ต้องลงมือทำเพื่อฝึกฝนจิตใจของเราทุกวันจนมันกลายเป็นความเคยชินนี่คือ3วิธีปฏิบัติง่ายๆครับข้อ 1 รู้ลมหายใจแค่รู้ตัวตอนหายใจเข้าหายใจออกง่ายๆแค่นี้เลยครับนี่คือการเบรกวงจรการเกิดใหม่ของกิเลสที่เวิร์กสุดๆข้อ 2 รู้อารมณ์อันนี้สำคัญนะครับสังเกตว่าเราไม่ต้องไปฝืนห้ามโกรธหรือไล่ให้มันหายไปแค่ยอมรับว่าตอนนี้ความโกรธเกิดขึ้นแล้วนะแค่รู้สภาวะจิตก็เปลี่ยนแล้วครับและข้อ 3 ฝึกเมตตาก่อนนอนลองตั้งใจปรารถนาให้ทุกชีวิตมีความสุขดูครับถ้าเราฝึก3ข้อนี้อย่างสม่ำเสมอจิตใจเราจะเริ่มคุ้นชินกับสภาวะที่เบาสบายและเราก็จะไม่หลงไปกับอารมณ์ง่ายๆอีกต่อไปครับและในส่วนสุดท้ายนี้ปริศนาที่ลึกที่สุดถึงตรงนี้ผมอยากให้เราลองหายใจลึกๆปรับจังหวะลงสักนิดหนึ่งครับเพื่อทำความเข้าใจกับความจริงที่ลึกซึ้งมากๆข้อ 1 สรรพสิ่งล้วนเป็นเพียงธรรมชาติที่เกิดขึ้นและดับไปเหมือนเกลียวคลื่นในมหาสมุทรคลื่นอาจสลายตัวไปแต่มหาสมุทรยังคงอยู่ข้อความนี้กำลังบอกความจริงที่ยิ่งใหญ่กับเราครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างอารมณ์ทั้งหมดหรือแม้กระทั่งร่างกายนี้มันไม่ใช่ตัวเราครับเราเป็นแค่ส่วนหนึ่งของกระแสธรรมชาติที่กำลังเปลี่ยนรูปแบบไปมาเท่านั้นเองพอเราตระหนักรู้ถึงความจริงข้อนี้ได้อย่างแท้จริงความหวาดกลัวต่อความตายมันจะสลายตัวไปเลยครับเพราะเราจะเข้าใจว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้หายไปไหนเลยดังนั้นประเด็นสำคัญที่สุดก็คือถ้าปลายทางสุดท้ายของเรามันเป็นไปตามความเคยชินของจิตใจในทุกๆวันแล้วจิตของเราจะไหลไปทางไหนตามธรรมชาติเมื่อถึงเวลานั้นครับเพราะจิตก่อนตายมันไม่ได้จู่ๆก็เกิดขึ้นลอยๆนะครับแต่มันจะไปตามสิ่งที่เราฝึกมาทั้งชีวิตสภาวะสุดท้ายมันก็คือผลรวมของสิ่งที่เราทำมาทุกวันนั่นเองจิตที่คุ้นเคยกับความเบาสบายและเปี่ยมด้วยเมตตาก็จะไหลไปสู่สภาวะที่สว่างไสวได้เองเหมือนสายน้ำที่ยังไงก็ต้องหาทางไหลลงสู่ที่ต่ำตามธรรมชาติโดยที่เราไม่ต้องไปฝืนหรือบังคับมันเลยครับบทสรุปของข้อมูลทั้งหมดนี้เรียบง่ายแต่ทรงพลังมหาศาลครับนั่นคือการรู้ในลมหายใจถัดไปอนาคตไม่ได้เริ่มพรุ่งนี้ครับและชาติหน้าก็ไม่ได้เริ่มตอนเราหมดลมแต่มันเริ่มต้นที่จิตดวงนี้ในเสี้ยววินาทีนี้เลยความสุขที่แท้จริงไม่ได้รอเราอยู่ในโลกหน้านะครับแต่มันอยู่ในจิตที่ไม่ยึดถือและรู้เท่าทันในปัจจุบันขณะต่างหากคำถามที่พวกเราควรทิ้งท้ายไว้ให้ตัวเองก็คือในลมหายใจถัดไปที่กำลังจะมาถึงนี้เราจะปล่อยให้จิตหักพวงมาลัยพาเราไปปะทะกับความทุกข์ซ้ำเดิมหรือเราจะเลือกเป็นคู่รู้เพื่อเปิดประตูสู่อิสรภาพที่แท้จริงคำตอบทั้งหมดอยู่ที่ลมหายใจถัดไปของพวกเราทุกคนครับ